สวัสดีค่ะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกษราพันธ์ พันศรีเกตสาขาวิชาหลักสูตรและการสอนวิทยาลัยการศึกษามหาวิทยาลัยพะเยาค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของการสอน Active Learning อย่างไรให้มีความสุขนะคะการสอนแบบ Active Learning นะคะเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดสร้างสรรค์ทางปัญญาหรือเราเรียกว่า Constructivism ค่ะที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชาเพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเองด้วยการลงมือปฏิบัติจริงผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีครูผู้สอนเป็นเพียงแค่ผู้แนะนำผู้ชี้แนะชี้นำกระตุ้นหรือเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดขั้นสูงผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์การประเมินค่าจากสิ่งที่ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมายหรือเราเรียกว่า meaningful of learning นะคะและก็สิ่งสำคัญนะคะนักเรียนหลังจากที่เรียนแล้วสามารถนำข้อความรู้ที่ได้จากการเรียนไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆหรือว่าในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะดังนั้นนะคะลักษณะของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จำเป็นจะต้องมีการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนหมายความว่าดึงศักยภาพของผู้เรียนออกมาให้ได้มากที่สุดพร้อมทั้งกระตุ้นให้ผู้เรียนของเรานะคะมีทักษะการคิดทักษะการแก้ปัญหาการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้การเรียนการสอนนะคะต้องเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ที่สูงที่สุดจำได้นะคะว่าขณะที่เราจัดการเรียนรู้นั้นเราต้องกระตุ้นให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดมีส่วนร่วมมีคำว่ามีส่วนร่วมหมายความว่าขณะที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนผู้เรียนต้องมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ที่สูงที่สุดนะคะแล้วผู้เรียนก็ต้องสามารถสร้างองค์ความรู้และจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองผู้เรียนนะคะคำว่ามีส่วนร่วมหลายๆคนเกิดข้อสงสัยอะไรเรียกว่าส่วนร่วมนะคะส่วนร่วมในที่นี้นะคะต้องมีส่วนร่วมในด้านของการเรียนในด้านของการสร้างองค์ความรู้การสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างใครระหว่างผู้เรียนกับครูผู้สอนหรือแม้กระทั่งกับผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกันก็หมายถึงเพื่อนๆในห้องเรียนของเด็กๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในการเรียนรู้นะคะผู้เรียนก็จะมีความรับผิดชอบร่วมกันซึ่งในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะจะมีการสอดแทรกวินัยในการทำงานไปด้วยนะคะซึ่งในขณะที่จัดการเรียนการสอนเด็กๆจะมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบต่อกันมีความรับผิดชอบต่อกันต่อเรื่องอะไรต่อเรื่องภาระงานที่คุณครูได้มอบหมายให้ต่อเรื่องเนื้อหาความรู้ที่ทุกคนจะต้องมีการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะคะและกระบวนการเรียนรู้นั้นจะต้องมีการสร้างสถานการณ์นะคะสร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียนเป็นผู้จัดระบบการเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการคิดขั้นสูงนะคะและกิจกรรมที่ครูผู้สอนได้มอบให้กับเด็กๆนั้นนะคะต้องเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนบูรณาการข้อมูลสารสนเทศต่างๆนะคะหรือองค์ความรู้ต่างๆซึ่งครูผู้สอนนะคะจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองนะคะทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า learning by doing มาเป็นประจำใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งในกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัตินะคะได้ลงมือปฏิบัติการลงมือปฏิบัตินั้นจะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ค่ะการสร้างองค์ความรู้และการทบทวนบทเรียนความรู้ของผู้เรียนนะคะจะทำให้ผู้เรียนของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพในการเรียนการสอนในองค์ความรู้ที่เขาได้นะคะดังนั้นบทบาทของครูผู้สอนในฐานะที่เราเป็นครูผู้สอน
บทบาทของครูผู้สอนในการจัดกิจกรรมแบบ active learning นะคะซึ่งเราจะจัดให้ผู้เรียนของเรานะคะเป็นศูนย์กลางของการเรียนซึ่งเราเรียกว่า Child Center นั่นเองกิจกรรมต้องสะท้อนถึงความต้องการในการพัฒนาผู้เรียนเน้นการนำไปใช้และประยุกต์ใช้นะคะนำไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียนให้ได้เพราะฉะนั้นคุณครูนะคะในฐานะที่เราเป็นคุณครูต้องสร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วมการเจรจาโต้ตอบที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้สอนและเพื่อนในชั้นเรียนนะคะส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกๆกิจกรรมรวมทั้งกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยต้องให้เกิดประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ในแต่ละครั้งให้ได้นะคะจัดสภาพการเรียนรู้แบบร่วมมือร่วมใจส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้แบบร่วมมือในกลุ่มของผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นงานภาระงานเดี่ยวหรือภาระงานกลุ่มนะคะการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะต้องท้าทายและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับวิธีสอนที่หลากหลายนะคะวางแผนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนอย่างชัดเจนทั้งในเนื้อหาและกิจกรรมที่สำคัญนะคะคุณครูต้องให้ความไว้วางใจกับผู้เรียนค่ะนะคะต้องยอมรับในการแสดงออกของผู้เรียนและยอมรับในความคิดเห็นของผู้เรียนที่ผู้เรียนจะเสนอความคิดเห็นอะไรใดๆในขณะที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะเพราะฉะนั้นการจัดการเรียนรู้แบบ active learning นะคะสามารถสร้างให้เกิดขึ้นทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนและสามารถใช้ได้กับนักเรียนทุกระดับชั้นทั้งที่เป็นการเรียนรู้รายบุคคลการเรียนรู้แบบกลุ่มเล็กการเรียนรู้แบบกลุ่มใหญ่ในที่นี้นะคะจะขออนุญาตเสนอตัวอย่างเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แบบ active learning สอนอย่างไรให้มีความสุขนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างเทคนิคที่1นะคะการเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิดค่ะหรือเราเรียกว่า think pair share นะคะคือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้คิดเกี่ยวกับประเด็นที่กำหนดแต่ละคนนะคะประมาณ 2-3 นาทีเราเรียกว่าขั้นthinkใช่ไหมคะให้เด็กได้คิดจากนั้นแลกเปลี่ยนความคิดกับเด็กๆอีกคนนึงคือthink pair share ใช่ไหมคะเป็นคู่กันอีกประมาณ 3-5 นาทีอันนี้เราเรียกว่าขั้นแพรใช่ไหมคะหลังจากนั้นนำเสนอความคิดของตัวเองต่อผู้เรียนทั้งหมดเราเรียกว่าการแชร์ข้อความรู้ที่เขาเกิดองค์ความรู้อันนี้คือตัวอย่างกิจกรรมactive learning สอนอย่างไรให้มีความสุขนะคะ think pair share หรือการเรียนรู้แบบร่วมมือร่วมใจ collaborative learning group นั่นเองนะคะคือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยการจัดเป็นกลุ่มละ 3-6 คนนอกจากนั้นนะคะเราอาจจะใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบทบทวนโดยผู้เรียนโดยตัวผู้เรียนเองนะคะคือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทบทวนความรู้และพิจารณาข้อสงสัยต่างๆในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้โดยครูจะคอยช่วยเหลือในกรณีที่เด็กๆเกิดข้อสงสัยเกิดข้อซักถามในประเด็นต่างๆนะคะหรือเป็นการเรียนรู้แบบใช้เกมก็ได้ค่ะนะคะคือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผู้สอนนำเกมเข้ามาบูรณาการในการเรียนการสอนซึ่งใช้ได้ทั้งในขั้นนำการสอนเข้าสู่บทเรียนซึ่งการสอนของเราจะประกอบไปด้วยการนำเข้าสู่บทเรียนใช่ไหมคะขั้นสอนแล้วก็ขั้นสรุปถูกต้องไหมคะการเรียนการสอนโดยใช้เกมเนี่ยสามารถนำมาบูรณาการได้ทั้งขั้นนำขั้นสอนและขั้นสรุปบทเรียนได้เลยนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งหรือว่าอีกเทคนิคหนึ่งนะคะการเรียนรู้โดยใช้แผนผังความคิดหรือเราเรียกว่า concept mapping นั่นเองนะคะเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนเนี่ยออกแบบแผนผังความคิดเพื่อนำเสนอความคิดรวบยอดและความเชื่อมโยงกันของกรอบความคิด
โดยการใช้เส้นเป็นตัวเชื่อมโยงค่ะอาจจะทำเป็นรายบุคคลหรือรายกลุ่มแล้วนำเสนอผลงานต่อผู้เรียนอื่นๆนะคะจากนั้นเปิดโอกาสให้ผู้เรียนคนอื่นได้ซักถามและแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะซึ่งตัวอย่างของกิจกรรมเทคนิคต่างๆเหล่านี้นะคะเราสามารถนำมาสอดแทรกไปกับเนื้อหาการเรียนซึ่งในที่นี้จะนำเสนอวิธีการจัดการเรียนการสอนซึ่งเราเรียกว่า 5 step นะคะ 5 step จะเป็นการพัฒนาการเรียนการสอนที่เริ่มจากการตั้งคำถามค่ะนะคะการตั้งคำถามการแสวงหาความรู้สารสนเทศการสร้างองค์ความรู้การเรียนรู้เพื่อการสื่อสารและการตอบแทนสังคมนำความรู้ไปเผยแพร่นะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นครูสายผู้สอนนะคะที่เป็นผู้จัดกิจกรรมเป็นผู้กำกับการแสดงของผู้เรียนนะคะเรามาร่วมกันจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ตอบโจทย์การจัดการศึกษาตอบโจทย์การจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ด้วยกันนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ